สวัสดีค่ะลดานานาพันธ์ค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพามาทำดินปลูกนะคะดินที่พี่ใช้ปลูกต้นไม้นะคะมาดูว่าพี่ผสมยังไงนะคือดินน่ะพี่จะไม่ได้ค่อยซีเรียสอะไรกับเขามากนะคะเพราะว่าคือพี่จะใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นของตัวเองค่ะคือหาอะไรได้ก็ใส่อย่างนั้นนะทุกคนเพราะว่าบางทีเราอยู่ห่างไกลเนาะแกนที่เราจะสั่ง อุปกรณ์ที่มันหายากในพื้นที่เราค่ะมันก็แพงด้วยแล้วก็ค่าขนส่งด้วยเนาะอันนี้เราก็เลยเลือกที่จะเอาที่เราหาได้ในพื้นที่ของเรานะคะและนี่ก็คือดินปลูกของพี่นะคะส่วนผสมของพี่ก็จะมีดิน2ส่วนค่ะเพื่อนๆ2ถังเนี่ยนะพี่ใช้ถังในการตวงเนาะเราก็จะใช้ดิน2ถังนะคะแล้วก็ปุ๋ยคอกหรือว่าขี้วัวขี้ควายของเราเนี่ยค่ะเพื่อนๆ1ถังดิน2ถังปุ๋ยคอก1ถังนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแกลบค่ะเพื่อนๆแกลบที่เราหาได้ในตามโรงสีแถวบ้านเราเลยค่ะโรงสีทั่วไปแถวบ้านเราเลยพี่ใช้แกลบในการที่จะผสมดินของเราเนี่ยนะคะใช้ครึ่งถังดิน2ถังปุ๋ยคอก1ถังแล้วก็แกลบอีกครึ่งถังนะคะคือแกลบที่มันเป็นสีดำอ่ะเพราะว่ามันเป็นแกลบเก่านะเพื่อนๆคือถ้าเพื่อนๆจะใช้แกลบใหม่ก็ได้นะคะไม่เป็นไรแต่ว่าแกลบใหม่อ่ะเขาจะมีเมล็ดหญ้าแล้วก็เมล็ดข้าวรีบซึ่งจะสามารถทำให้งอกได้เวลาเราเอาไปปลูกอะไรใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นแกลบเก่าเนี่ยคือเมล็ดหญ้ากับเมล็ดข้าวอ่ะคือเขาก็จะแบบไม่เกิดแล้วเวลาเราเอาไปปลูกเขาก็จะไม่เกิดขึ้นมาแซมกับต้นไม้ของเราแล้วนะคะคือวิธีการก็คือคลุกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆดินมา2ถังเทขี้ควายลงไปแล้วก็เทแกลบลงไปค่ะแล้วก็ผสมกันเลยคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะแล้วถ้าสมมติว่าเรายังไม่ได้ใช้ตอนนั้นเลยให้ใช้ผ้าดำไหมผ้าดำหรือว่าสแลนหรือว่าอะไรก็ได้นะคะคลุมดินของเราไว้เพื่อไม่ให้เขากระจายไปที่อื่นนั่นเองนะเพื่อนๆคลุมไว้นะคะหรือถ้าเราจะใช้เลยพอเราผสมเสร็จเราก็นำไปใช้ได้เลยค่ะคือใครมีอะไรสามารถใช้ได้อย่างนั้นตามพื้นที่ของตัวเองเลยค่ะเอาไปผสมกับดินได้เลยค่ะอันนี้คือวิธีการง่ายๆที่แบบว่าเราสามารถปลูกอะไรก็ได้ตามที่เราอยากจะปลูกนะคะแต่ที่พี่ผสมนี่คือพี่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับของบ้านเรือนเราเนี่ยค่ะทุกคนหรือว่าไม้มงคลที่พี่ทำในช่องพี่เนี่ยค่ะคือพี่ก็ใช้ดินตัวนี้เลยดินที่พี่ผสมให้ทุกคนดูนี่เลยค่ะดิน2ส่วนขี้ควาย1ส่วนแล้วก็แกลบอีก1ส่วนนะคะผสมให้เข้ากันดีแล้วก็นำไปใช้ค่ะส่วนอันนี้คือตัวอย่างส่วนหนึ่งของต้นไม้ที่ปลูกไว้ในสวนของเรานะคะเพื่อนๆก็จะมีหลายสายพันธุ์เลยมีทั้งต้นที่ดูดอกแล้วก็ต้นที่ดูใบนะคะสวยงามมากๆด้วยดินปลูกที่พี่ทำเองนี่แหละค่ะ